นกกำลังกกไข่น่าจะออกมาเป็นเบบีแล้วนะคะดูแล้วลักษณะแต่เขาก็ไม่ยอมลุกจากรังไปไหนเขามาสร้างตรงเทอร์เรสที่บ้านซึ่งคนก็นั่งคุยกันผ่านไปผ่านมาเขาก็ไม่กลัวไอเราก็ไม่ไปรบกวนเขาหรอกแต่ว่ามาทักทายทุกวันคุยกันทุกวันเดี๋ยวมาดูชมกันนะคะฮัลโหลฮัลโหลเป็นเบบี้ยังอ่ะเบบี้นกอะไร What the species อายาเฮ้ยเฮ้ยฮัลโหล